ณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับเจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพิร์นชาแนลนะครับวันนี้พ่อเพิร์นจะพาคุณผู้ชมมาบำรุงมะนาวครับบำรุงมะนาวให้ลูกใหญ่โตไวน้ำเยอะแล้วก็เก็บกินได้ทั้งปีนะครับโดยวิธีง่ายเลยครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือนี่ครับยาพาราครับยาพาราเม็ดเดียวเนี่ยครับสามารถทำให้มะนาวของเราลูกใหญ่โตไวไปเลยครับไปดูวิธีการทำให้มะนาวของเราโตไวลูกใหญ่ก็เก็บกินได้ทั้งปีกันเลยนะครับก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืม Subscribe กดติดตามสั่นกระดิ่งแล้วคอยแชร์คลิปดีๆของพ่อเพิร์นด้วยนะครับไปครับไปรับชมกันเลยนะครับอุปกรณ์ที่เราจะนำมาบำรุงให้มะนาวของเราลูกใหญ่โตไวน้ำเยอะติดดอกออกผลดกเต็มต้นเลยครับนั่นก็คือยาพารานั่นเองครับเดี๋ยวเราจะใช้ยาพารานี่ครับในการทำให้มะนาวของเราลูกใหญ่โตไวน้ำเยอะๆครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยนะครับก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับยาพารา1เม็ดให้เราใส่ลงไปเลยนะครับหรือว่าจะทุบให้แตกละเอียดก่อนก็ได้นะครับเสร็จแล้วเราจะใส่นี่ดูดไปด้วยนะครับเครื่องดื่มชูกำลังครับในเครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีวิตามินมากมายนะครับใส่ลงไปนะครับ1ฝาครับอันนี้ก็คือโมโนโซเดียมกลูเตมนั่นก็คือผงชูรสนั่นเองครับเร่งรากเร่งการเจริญเติบโตของต้นมะนาวครับใส่ลงไปครับ1ช้อนครับแล้วให้เราคนครับคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันครับเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับเราก็จะได้ปุ๋ยน้ำไปบำรุงให้มะนาวของเราลูกใหญ่โตไวติดดอกออกผลดกเต็มต้นและอีกอย่างครับคุณผู้ชมครับมีน้ำให้เราเยอะเลยครับเสร็จแล้วให้เรานำไปฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านของต้นมะนาวที่เราจะฉีดพ่นได้เลยนะครับไปนะครับเราไปฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านมะนาวของเราด้วยปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราด้วยกันเลยนะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับเมื่อเราได้ปุ๋ยน้ำของเรามาแล้วให้เราฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านของต้นมะนาวแบบนี้ได้เลยนะครับฉีดพ่นอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งก็ได้นะครับจะทำให้มะนาวของเราติดดอกออกผลลูกดกลูกใหญ่เก็บกินได้ตลอดทั้งปีแบบนี้เลยครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นวิธีง่ายๆในการบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกลูกใหญ่เต็มต้นแบบนี้เลยครับพ่อเพิร์นหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมอยากให้มะนาวของบ้านคุณผู้ชมติดดอกออกผลก็ทำวิธีนี้ได้เลยนะครับพ่อเพิร์นหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพิร์นด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม